แล้วมันเป็นฟีลแบบอุ้ยเฮ้ยอะไรวะทิชชู่แล้วก็วางไว้เฮ้ยตอนเช้าเลยเหรอใช่ไงก็ไม่เอาเช้าอ่ะตื่นมาแล้วก็เอาสักหน่อยเคยถึงขั้นจอดรถชักว่าวแล้วเขาก็พยายามจะปิดประตูเราก็เลยแบบพี่ทำอะไรเขาก็ใจเงียบเราไม่เงียบเราตะโกนเลยว้ายช่วยด้วยตื่นขึ้นมามีอะไรกันอีกหรือตื่นมาก็นัวแล้วเขาก็ช่วยเราให้คือจำได้ว่าคืนนั้น4 รอบHello and welcome to I Can Teach ยินดียินดีต้อนรับคุณปอค่ะสวัสดีครับฉันอ่านชื่อเธอไม่ออกปออันทะหนูสิยินดีต้อนรับคุณปออันทะค่ะขอบคุณครับอันนบชื่อจริงแปลว่าทะเลแปลว่าฉันอยากไปอันนบก็คือฉันอยากไปทะเลอยากไปเห็นว่าชักว่าวแข่งกับเพื่อนทำไมเป็นคนแบบนี้มันแข่งแคตตากรีไหนเสร็จเร็วสุดอะไรเงี้ยในไทยมันจะมีโรงเรียนที่เป็นหอพักคือเรียนด้วยแล้วก็พักในโรงเรียนเลยช่วงที่เข้าไปตอนแรกมันคือช่วงม.1 มันกำลังแบบเฮิร์มคือคำนี้เฮิร์มหมอยคือมันมีอยู่จริงเพราะว่าหมอยเราบางคนเริ่มขึ้นบางคนขนเยอะมันก็จะมาแชร์ว่าทำไมหมอยขึ้นเยอะจังวะอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบค่อยๆอัพเลเวลช่วงแรกมันก็จะเป็นแบบอาบน้ำแกล้งกันแก้ผ้าดึงกางเกงในพอมันเริ่มฮอร์โมนมันพุ่งพล่านมั้งคือเตียงที่หอมันจะมี2 ชั้นเวลาเรานอนใช่ไหมหลับอยู่แล้วก็สั่นเพราะเตียงมันคอนเนคกันใช่ไอ้เหี้ยข้างบนชักว่าวแน่เลยนี่ชักว่าวใช่ไหมเราก็จะแบบจะไปแกล้งเราก็แบบไปชวนเพื่อนแล้วก็แบบไปแบบแกล้งมันแบบตกแบบให้มันตกใจหรือมีหนักกว่านั้นไปล็อกแล้วก็จับแบบชักว่าวมันในตอนที่เราจับเขาชักเขาแข่งไหมหรือเขาไม่แข่งเขาไม่เอาตอนที่แข่งกันชักว่าวมันแข่งกันในยังไงกี่คนจำนวนไม่ได้แต่ก็แบบมากกว่า3อะไรเงี้ยคือชักเป็นกลุ่มคณะชักเป็นหมู่คณะฟีลแบบดูหนังโป๊ด้วยกันโอเคแล้วก็ชวนทำไปชวนเท่าไหร่ทำไปชวนว่ะอะไรเงี้ยโอเคว่ะไหมใครเสร็จก่อนชนะอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างนี้หรอแล้วก็ชักว่าวแล้วเห็นกันไหมเห็นสิเชื่อไหมตอนนั้นอ่ะมันไม่เสร็จเว้ยเพราะมันพอมันแข่งขันมันกดดันอ่ะกูจะเสร็จได้ยังไงวะบางคนก็ไม่แข็งคือถ้าดูเฉยๆอ่ะมันอาจจะแข็งแต่พอมันเริ่มเป็นการแข่งขันอ่ะมันก็เหมือนไปแล้วก็เชี่ยไม่มาว่ะไม่มาวันนั้นสรุปก็คือไม่ได้มีใครแข่งว่าจะแพ้หรือว่าชนะอะไรขนาดนั้นแปลว่าในช่วงหอเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่องเซ็กเยอะมากแต่ต่อให้เรามีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นแบบว่าเรื่องเซ็กเรื่องการคุยกันล้อกันอย่างเงี้ยไม่เคยมีเซ็กระหว่างเรียนเลยไม่เคยเลยมากสุดอะจับมือตอนดูหนังอะไรเงี้ยไม่เคยจูบไม่เคยคิสไม่เคยอะไรเลยอะคิดว่าคนแบบเราทำไมไม่ได้มีอะไรเลยคือเราจะต้องภาพลักษณ์ดีคือตอนนั้นอะเป็นประธานนักเรียนประธานนู่นนี่เป็นเด็กกิจกรรมเป็นคนที่ครูเขารักครูคงจะไม่ได้เพราะว่าเวลาได้ยินข่าวว่าคนนั้นอะได้กันแล้วมันจะดูเป็นเรื่องใหญ่ภาพลักษณ์ไม่ดีในสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่เราไม่มีผู้หญิงเข้าหาเราหรือเราแบบชอบใครเราไม่มีความอันนั้นเลยหรอส่วนใหญ่คนที่คบอะก็ชอบคนเรียบร้อยไงเด็กเรียนเด็กติดลูกคุณหนูนิดพ่อแม่ต้องมารับกลับอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีโอกาสแล้วก็มีแฟนเยอะมากนะตอนมัธยมคือมีทุกปีปอปีละคนอะไรเงี้ยมีคนเคยบอกว่าปอปีละคนปอคนละปีเนี่ยมันมีอะไรขวดไหมว่าแฟนเก่าเราปีนี้แฟนเก่าโอ้สุดๆเราอะมีแฟนอยู่แล้วเราก็ไปแอบชอบคนคนนึงมานานแล้วแหละเป็นเพื่อนอยู่ในห้องเดียวกันแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของเพื่อนที่อยู่ในหอเดียวกับเราไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราแค่แบบชอบเขาฝ่ายเดียวใช่ไหมแต่มันมาโป๊ะตรงที่มีแบบวันหนึ่งที่แบบเขาให้ของขวัญคริสต์มาสเราเป็นแบบสโนว์บอลที่มันเป็นแก้วแล้วมีฟุ้งฟิ้งเป็นแบบต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยในช่วงคริสต์มาสเพื่อนเราที่อยู่หอเดียวกันที่เป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้เดินมาเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงมีสโนว์บอลนี้เพราะว่ากูก็ได้เหมือนกันอันนี้สำหรับแฟนอันนี้สำหรับต่างกันเลยวะก็เลยสารภาพว่ากูชอบนะคนแต่ว่ากูไม่ได้ตั้งใจแบบจะทำให้แบบมึงเลิกกันหรืออะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนดีนะมันต่อยไม่ลงอะไรเงี้ยเขาไปเลิกกับผู้หญิงไหมหรือเขาไม่เลิกกันเขายังคบกันอยู่เลิกสุดท้ายก็เลิกแบบแล้วแฟนเราทำยังไงอะตอนนั้นอะแฟนเราก็บอกเลิกแล้วความเหี้ยคือสงสารผู้หญิงเหมือนกันนะกูโดนจับได้ว่ามึงไปชอบกันแล้วมึงบอกเลิกกูด้วยและที่สำคัญคือยังไปคบกันอีกเรากับผู้หญิงคนนั้นเลิกกับแฟนตัวเองแล้วมาคบกันโอเคมันถึงโดนแบนมันถึงแบบโอเคโดนแบนคือแม่งอุ้ยจังวะถ้าย้อนกลับไปก็คงแบบอยากไปขอโทษเพื่อนทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็แฟนของตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยเห็นว่าบอกว่าในโรงเรียนของยูมีหลักสูตรเลี่ยงความคือมันไม่เชิงเป็นหลักสูตรแต่มันก็เป็นวิธีลดความรู้สึกทางเพศอะไรเงี้ยสมมติถ้าคุณจะมีความรู้สึกทางเพศ
เราจะไปทำอะไรได้บ้าง 1. ออกกำลังกายสิ่งที่ชอบ 2. ไปเล่นดนตรี และมันไม่ใช่แค่หลักสูตรคือมันไปอยู่ในข้อสอบที่แบบเจอบ่อยมากอะไอ้เวลากูเนี่ยแล้วกูจะตอบอะไรอ่ะนึกออกไหมคือถ้ามีชักว่าวก็ตอบชักว่าวแล้วอ่ะแต่สรุปข้อนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเฉลยว่าอะไรอ่ะ ใครเป็นคนคิดข้อนี้ฉันอยากเจอคนคนนั้นนะเอาจริงฉันอยากชวนมารายการนี้ จริง คนที่ อยากรู้คนคิดหลักสูตรแบบ เชื่อว่ารายการของเราจะมีคนดูเยอะมากถ้าเกิดสามารถหาคนคนนั้น แต่ว่าคือคนที่คิดอาจจะไม่ได้ผิดเนาะผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นความคิดในรุ่นนั้นในการที่แบบอาจจะไม่อยากให้เด็ก ไปทำอะไรกัน มีความสัมพัธ์แล้วอาจจะรับผิดชอบตัวเองไม่ได้หรือสิ่งที่ตามมาอะไรเงี้ยแต่ว่าในยุ คืออาจจะมาด้วยความจงใจที่ดี แต่ว่าแค่แบบ สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง มีพรายมากระซิบไอว่ายูอ่ะชอบแอบขโมย หนังโป๊ในห้องพ่อแม่มาดูค่ะ คือมันอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าในห้องนอนพ่ออะไรแล้วพ่อไม่ได้วางไว้เฉยๆนะเขาซ่อนแล้ว แต่ว่ามันดันไปเจอไงไม่รู้เจอได้ไงจำไม่ได้คือ ตอนที่เจอครั้งแรกอะใจเต้นไหม มันเป็นฟิลอยากรู้เริ่มมาจากเห็นหนังสือเขาเรียกว่าอะไรที่มันเขียนเรื่องแบบเรื่องเสียวอ่ะ หรอไม่ได้เป็นรูปด้วยซ้ำ ใช่เป็นเรื่องเลยว่าแบบเลียไปที่หัวปทุมถันหรืออะไรเงี้ยที่มันต้องใช้จินตนาการแบบอ่านไป ก็จะเอาไปแอบอ่านในห้องน้ำก่อน แล้วก็มาเจอไอซีดีอันเนี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้จะดูยังไง เพราะว่าคอมมันอยู่ตรงกลางบ้านด้านล่างเลย เราก็เลยเลือกดูวันที่เราป่วยอยู่ที่บ้านคนเดียว แล้วพ่อแม่ออกไปทำงาน แล้วป่วยจริงไหมวะ ก็ป่วยจริงแต่ก็ไง มันรู้สึกที่ว่าแบบมันคันๆหรือแบบเฮ้ยทำไมมันเพลินๆมันก็เหมือนเล่นหัว แล้วมันเป็นฟีลแบบอุ้ยเฮ้ยอะไรวะน้ำอะไร และหลังจากนั้นก็คือ นี่แหละคือจุดที่แบบเฮียดีจังเลยแบบความรู้สึกนี้มันแบบดีมาก แปลว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะชักเบ้าด้วยซ้ำไม่รู้ทำอะไรจับไป แค่คัน แล้วเราก็คลีนอัพทุกอย่างโอเคไหมเหมือนกับเอาของไปเก็บมา ทิชชู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งคือโตขึ้นมายังเป็นอยู่เลยพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมันจะมีช่วงที่แบบพ่อแม่มาหาเขามาในจังหวะที่เราออกไปทำงานแล้ว บางทีเราชักว่าวตอนเช้าแล้วเราก็ทิชชู่แล้วก็วางไว้ เฮ้ยตอนเช้าเลยเหรอ ใช่ไง ทำไมตอนเช้าอะ ก็ตื่นมาแล้วก็เอาสักหน่อยมันจะได้แบบไม่ค้างจบอ่ะแล้วเราจะได้โฟกัสกับทำงานได้ละเพราะว่าสมมติถ้าค้างไว้อ่ะขับรถไปบางทีมันยังแบบอุ้ยว่ะเคยถึงขั้น ถึงขั้น จอดรถชักว่าวให้เสร็จ เราชอบนอนชักว่าวคือแบบหมายถึงไม่ใช่ในท่ายืนอะ ชอบความสบายของการนอน ชอบการสบายคืออย่างถ้าเป็นในรถก็ต้องปรับเบาะเอนลงไปอย่างนี้ งั้นแปลว่ามีเซ็กส์อะเราก็ต้องชอบที่ผู้หญิงอยู่ข้างบนสิเพราะว่าเราชอบท่านอนใช่ไหมมันจะมีท่าบางอย่างที่มันทำให้มัน ใช่ มันโฟกัสดีหรือมันรู้สึกดีอะ ใช่ ผู้ชายบางคนชอบท่าดอกกี้มากเพราะว่าชอบท่ายืนแบบนี้ มันจะมีท่าที่เสียวที่สุดหรือทำให้เราถึงจุดสุดยอดได้แบบง่ายมาก ก็คือท่าที่เรานอนแล้วอีกฝั่งอยู่ด้านบน คือไม่ว่า เคยเจอ transformer เปล่า Transformer คืออะไรอะ คือสมมติผู้หญิงนั่งอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีนั่งสมมตินั่งอย่างนี้ใช่ไหมนั่งนี่คืออย่างนี้ แต่เคยเจอนั่งแบบนี้ไหมนั่งแบบนี้ตายเลยนะจะบอกเลย เอ้ยเคย อันนั้น แล้วชอบมาก ใช่ทำไมถึงชอบอธิบายดิ นี่อาจจะโรคจิตนิดนึงสะใจที่เห็น คือชอบให้คนมีอารมณ์แบบสุดๆกับเรื่องเซ็กมันจะยิ่งแบบเหมือนทำให้เราแบบมีอารมณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กเนี่ยเคยโดน sexual harassment ในห้องคาราโอเกะ ไม่ใช่ในห้องคาราโอเกะแต่มันเริ่มมาจากการไปร้องคาราโอเกะโรงเรียนมันจะอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าที่มีคาราโอเกะอยู่แบบใต้ดินเมื่อก่อนอะแล้วก็ชอบร้องคาราโอเกะมากไม่ค่อยมีตังค์แล้วมีอยู่วันหนึ่งมีพี่ผู้ชายด้วยนะแล้วก็เหมือนมาทักว่าน้องแบบเป็นคนที่นี่หรือเปล่าพาเที่ยวหน่อยเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมโอเคครับก็เหมือนจะแวะแบบร้านโดนัทแล้วเขาก็เลี้ยงโดนัทเลี้ยงน้ำ ได้ละเราชอบละ แล้วโอเคพี่จะไปไหนอีกไหมอะไรเงี้ยแล้วน้องชอบทำอะไรผมชอบร้องคาราโอเกะครับ นี่เราเป็นคนหาทางให้เขาเลยนะ ตอนนั้นจำได้เพลงมุมของเพลงกราวดังมากร้องแบบแฮปปี้มากเพลงนี้มันคือเป็นเหมือนเพลงที่รีมายให้นึกถึงเหตุการณ์นี้อะเราก็แบบปวดฉี่ก็ไปห้องน้ำพี่เขาอะเดินตามเข้ามา แล้วเขาก็จำได้ว่าผลักเข้าไปในห้องที่เป็นไม่ใช่โถฉี่อะห้องที่เป็นห้องน้ำมีชักโครกอะแล้วเขาก็พยายามจะปิดประตู เราก็เลยแบบพี่ทำอะไรเขาก็ใจเงียบเราไม่เงียบเราตะโกนเลยทีนี้ว้ายช่วยด้วยเขาก็เหมือนตกใจอะแล้วเราก็รีบวิ่งเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปเหมือนเขาก็พยายามวิ่งตามอ่ะคือข้างล่างอ่ะชั้นใต้ดินคนมันน้อย เราก็วิ่งไปให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะหนีพื้นที่ตรงเนี้ยจนเราแบบเหมือนไปเจอที่คนเยอะเราก็วิ่งแบบสุดทางแบบสุดแรงเราหันหลังไปอ่ะเหมือนเขาหยุดตั้งแต่แบบพอคนเยอะอะแล้วคิดดูเขาจะไปทำกับใครอีกอ่ะนี่คิดว่าเขาต้องไปทำต่อ แล้วถ้าเกิดเราพูดเป็นอุทาหรณ์เราจะเตือนยังไง เวลาคนไม่รู้จักจะมาให้อะไรเราอ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะไม่หวังอะไรจากเรานะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กอาจจะเป็นเรื่องอื่นแต่ว่าก็ต้องคิดนิดนึงว่าคนจะให้อะไรเราคิดดีๆว่า
เขามาด้วยจุดประสงค์อะไรใช่แล้วบางทีเขาให้เราว่าจะผสมยาพิษมาแล้วก็ได้หรือว่ายาสลบ Fun factยาสลบที่ว่าหรือยาเสียสาวเสียหนุ่มที่มักจะนิยมมาใช้กับเหยื่อในเครื่องดื่มมีความสามารถในการออกฤทธิ์เร็วหลังจากการใช้ไม่เกิน 30 นาทีละลายได้ดีในน้ำง่ายต่อการผสมในเครื่องดื่มโดยเหยื่อจะเกิดอาการเคลิ้มสุขคล้ายกับดื่มแอลกอฮอล์ทำให้มึนงงง่วงซึมไม่มีสติหรือสลบได้และทำให้ผู้ถูกวางยาสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะไม่สามารถจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ซึ่งถ้าใครสงสัยว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อในการถูกมอมยาให้รีบไปโรงพยาบาลค่ะเพื่อตรวจเก็บหลักฐานเพราะยากดประสาทบางชนิดที่นิยมใช้จะอยู่ในร่างกายเพียง 6-12 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะเป็นคนผู้ชายที่ตกหลุมรักกับ one night stand ตอนที่เริ่มโสดปั๊บเราก็จะเริ่มมีการวันไนท์สแตนเกิดขึ้นโดยเพราะว่าเราไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์แต่ว่าเราแค่อยากมีเซ็กใช้วิธีการเที่ยวต่างประเทศไปทุกเดือนเลยเพราะว่าตั้งใจจะไป เป็นปอทุกปีตอนนี้ปอทุกเดือนไปเจอคนหนึ่งที่บาร์ต่างประเทศเหมือนกันนั่งคุยกันว่าแบบนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าแบบอยู่ดีๆมันคุยไปถึงเรื่องชีวิตแบบที่มันดีฟทอล์กว่าแบบคุณแบบมีปัญหาอะไรในชีวิตคุณแบบสครัลเกิลอะไรอยู่ในตอนนี้เราก็เลยเหมือนแบบมันเหมือนเปิดกันทั้งคู่อะพอคุยเสร็จปั๊บอะก็เลยแลก WhatsApp อะไรกันไว้เพราะรู้สึกว่าคนนี้อยากเป็นเพื่อนกลับไปถึงโรงแรมอะเรามีปัญหาเรื่อง Booking คือเขาขนของเราออกมาจากห้องแล้วบอกว่าแบบคุณต้องออกหรืออะไรเงี้ยเราก็คุยไม่เข้าใจเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็เลยลองเท็กซ์ไปหาไอ้คนนี้อยู่ที่ไหนแบบตอนนี้เรามีปัญหานี้เกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยคุณแบบช่วยมาคุยภาษาคนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอะเราเหมือนง่วงจัดอะเราก็ทะเลาะกับอีด้านฟอนต์ด้านหน้าแล้วเราก็นอนลงไปกับพื้นตรงหน้าฟอนต์เลยบอกว่าถ้ามึงไม่ให้กูก็จะนอนตรงนี้กูไม่รู้แล้วว่าจะทำไงเพราะกูง่วงสักพักนึงเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาปลุกแล้วสุดท้ายแล้วเหมือนบุ๊กิ้งเราจองมาเป็น2บุ๊กิ้งกลายเป็นว่ามันต้องย้ายห้องแต่เหมือนคุยกับไอ้นั่นไม่เข้าใจคือที่จริงเราไปนอนอีกห้องหนึ่งได้แต่กูเสือกไม่เข้าใจกูเลยนอนหน้าฟอนต์แล้วก็เลยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกกับไอ้หน้าฟอนต์ว่าแบบคุณต้องให้อะไรตอบแทนเขานะเพราะว่าคุณแบบอยู่ดีๆมาให้ลูกค้าแบบเขาก็เลยไปขอแบบเป็นคอมพลีเมนต์มาให้แบบพวกขนมผลไม้องุ่นแล้วก็ไวน์เสร็จปั๊บก็เลยมานั่งคุยกันในห้องแล้วก็ดื่มไวน์ไปด้วยกันอะไรมันก็เกิดมันก็จะมีโมเมนต์หนึ่งแบบพอเงียบไปนิดนึงมองตากันหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมามีอะไรกันอีกหรือตื่นมาก็นัวแล้วเขาก็ช่วยเราที่สุดคือจำได้ว่าคืนนั้น4 รอบในวัยที่แบบ30แล้วอ่ะไม่อยากให้เขากลับเลยอ่ะก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบอาบน้ำด้วยกันด้วยปรากฏตอนบ่ายเหมือนเขาต้องแยกไปแล้วอะไรเงี้ยเกิดความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นว่าแบบอยากเจออีกจังเลยว่ะเหมือนความรู้สึกแบบอยู่ดีๆดาวแบบโดยที่แบบเฮ้ยคือมันก็คือวันไนท์ปกติอะไรเงี้ยทำไมมันรู้สึกอะไรแบบนี้วะอะไรเงี้ยปรากฏว่ากลับมาประเทศเราอ่ะเหมือนคนอกหักเลยอ่ะคือไข้ขึ้นโอ้โหไข้ขึ้นในหัวมีแต่เรื่องเขาทั้งวันแล้วก็แบบพยายามเท็กซ์ไปแบบไปถามแบบว่าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็บอกความรู้สึกเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบตอบมาว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะการคุยอ่ะมันเป็นเราส่งไปหาเขาเยอะแล้วเขาอ่ะนานๆตอบทีเราก็เลยยิ่งแบบช่วงนั้นอ่ะเฮิร์ตมากว่าว่ะแม่งยากมากเลยแล้วอยู่คนละประเทศจะพยายามอะไรก็ไม่ได้เราก็เลยแบบขอที่อยู่เขาส่งดอกไม้คือสั่งดอกไม้ออนไลน์ที่ประเทศเขาแล้วก็ส่งไปให้ที่อยู่เขาอันนี้ซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือดอกไม้เราตอนแรกเราก็คิดว่าเขาคงรู้เพราะว่าเราอ่ะเวลาเราให้ร้านเขียนการ์ดใช่ไหมเราก็จะเขียนร้านเขียนปั๊บแล้วเราจะเอาเท็กซ์เดียวกันอ่ะส่งไปใน WhatsApp เพื่อจะให้เขารู้ว่าอันนี้เราจะไม่ได้เขียนชื่อเราลงไปในการ์ดเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนรับแล้วเขามีแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวคือจะเตรียมมีการเตรียมไว้ขนาดนี้นะใช่กลัวเขาอ่ะเกิดปัญหาในชีวิตเขาส่งไป1 เดือนแรกไม่มีอะไรตอบกลับเดือนที่2ไม่มีว่ะเดือนที่3เฮ้ย3 เดือนเลยเหรอก็ไม่ตอบส่งเค้กด้วยนะวันเกิดอ่ะก็เลยไอ้เหี้ยไม่ได้ละขอเทคไปถามหน่อยเถอะว่ายูได้รับไหมเพราะว่าแบบเราส่งไปเราแค่กลัวว่าร้านจะโกงเขาก็เลยบอกว่าอ้าวนี่ดอกไม้ของคุณเหรอคิดว่าแบบเราไม่รู้คิดว่าเป็นของเพื่อนอะไรส่งมาให้อะไรเงี้ยเชี่ยนี่กูส่งไปที่เขาไม่คิดแม้แต่จะคิดว่าเป็นเราอ่ะเขาเลยรู้สึกว่าคือเราเป็นคนเวลาพยายามทำอะไรหรือพยายามจะจีบใครอ่ะไม่เคยไม่สำเร็จเลยพยายามแล้วมันสำเร็จทุกครั้งแต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนสุดท้ายอ่ะคำตอบมันรู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีทางชนะในเกมนี้ก็เคยเจอคนหนึ่งที่เช่นแบบมีเซ็กซ์ด้วยแต่แล้วก็ทวีตกันเหมือนแฟนเพราะมันอยู่แป๊บเดียวไงมันช่วงสวีเดนมั้งไปแบบเที่ยวซ็อกโฮมอย่างเงี้ยแล้วไปเจอกันอยู่ด้วยกัน2 อาทิตย์อยู่กันเหมือนแฟนอ่ะแล้วพอมันออกไปมันมีความรู้สึกแบบ it's okay ไม่เป็นไรแต่เราก็มีความหลงรักเราก็แบบแอบรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่มึงไม่รู้สึกแบบกูอ่ะคือคอนเนคชั่นมันใช่ไหมมันแอบรู้สึกว่า
เป็นไปไม่ได้กูคิดไปเองอะวิธีที่มึงมองมามันไม่ใช่แบบวันไนท์สแตนหรือเฟรนด์วิดเบเนฟิตมันมองมาแบบว่าหรือจับอะไรอย่างนี้แกมันแบบมันมากเกินไปแล้วของเราอยู่หลายวันด้วยไงแล้วเสร็จแล้วเราก็เขียนไปเขาเขียนมาแล้วมันก็เริ่มเฟดไปเองซึ่งเราเข้าใจแล้วหลังจากนั้นปีต่อไปเราก็ไปเจอเขาอีกนะคือเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือเราก็เริ่มรู้สึกน้อยลงแบบแล้วหลังจากนั้นอะเหมือนกับตัวเราชินเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบเหมือนเดิมเหมือนกับเราทำใจตั้งแต่ปีแรกมาแล้วอะพอเราไปพบคนอื่นเขาแบบว่าทำไมเธอคบกับคนนี้ทำไมมันไม่เป็นฉันแล้วใช่แบบแป๊บกูงงทีนี้กูเริ่มงงเลยเราก็เลยต้องขอโทษอะสำหรับเรานะตัวเราเลยเข้าใจผู้หญิงนิดนึงเหมือนว่าเวลาแล้วของเราอะมันจบลงแล้วอะคือแบบเราเคยมีโมเมนต์ที่ชอบเธอแต่มันทำใจได้แล้วอะมันทำใจแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วมันผ่านไปแล้วอะเราไม่ได้เสียดายนะแต่แค่แบบว่ะเราไม่ได้อยู่ in the right place right time ที่จะคบเธอคือประเด็นอะที่มันเอาออกจากผมไม่ได้คืออีกประมาณ 3-4 เดือนต่อมาก็บินไปอีกเพื่อที่จะไปเจอแล้วแม่งเจอจริงๆแล้วก็มีอะไรกันอีกอะคือเราก็เลยรู้สึกว่าคือถ้ามึงไม่ชอบกูมึงคงไม่มานอนกับกูแล้วอะผมไม่กล้าหลับเลยรู้ป่ะเพราะว่ากลัวจะเสียโมเมนต์ที่แบบได้อยู่กับเขาคือแม่งนอนนวดลูบหัวอย่างเงี้ยทั้งคืนเลยกลับประเทศปั๊บก็ติดต่อไม่ได้อีกแล้วโซเชียลก็ไม่ลงไม่มีอะไรให้กูสืบหาหรือดูคลิปแบบอยากเห็นอยากรู้ว่ามีชีวิตอยู่ดีไหมอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำได้คือเขียนไดอารี่ใน journal ถึงเขาทุกวันเพื่อที่จะเอาสิ่งในหัวออกเขียนมาเป็นปีอ่ะเพิ่งจะดีขึ้นเนี่ยช่วงเดือน2 เดือนเนี่ย Oh my god ปอเป็นปีไม่รู้เลยอ่ะแต่งเพลงให้เขาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยเดือนกันยานี้รอดูเลยจากความชอบของคนคนนี้การที่เราแบบมีวันไนท์สแตนแบบนี้ยูคิดว่าแฟนในอนาคตของยูจะมายไหมผมคิดว่ามันก็ต้องมีนะเราก็รู้สึกเลยว่าแบบมันก็คงไม่ใช่ทุกคนที่รับได้นะว่าเราเคยมีเพราะบางคนที่เขาอาจจะแบบคอนเซอร์เวทีฟมากๆหรืออาจจะไม่ได้มีโอเพนมายด์ขนาดเราอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะคิดแต่เราก็ต้องคุยกันตั้งแต่แรกคือเนี่ยคิดว่าถ้าสมมติจะคบใครจริงจังก็จะบอกเขาไปตามตรงเลยว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้างให้เขารับได้มันจะได้แบบไม่ต้องมาเครียดทีหลังว่าเดี๋ยวเขามารู้ว่าแบบว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยการที่ยูได้จริงกับใครคนหนึ่งมันมีผลไหมมันรู้สึกเครียดหรือมันดีหรือมันมีผลต่อแบบว่าความรู้สึกเฟรนด์ชิพหรืออะไรอย่างนี้ไหมไม่มีผลไม่สามารถคือการจิ้นไม่สามารถทำให้เราคบกันได้จริงใครได้หรืออะไรเงี้ยดีเป็นคนค่อนข้างแบบชัดเจนประมาณนึงถ้าเราจะคุยกับใครหรือเราจะแบบคุยจริงๆอ่ะมันก็จะไม่ได้มาจากคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้วว่าคนอื่นไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกเราหรือความรู้สึกผู้หญิงหรืออีกคู่จิ้นของเราสุดท้ายเราก็ต้องรับผิดชอบความรู้สึกกันเองอ่ะอยากจะพอมีความรักดีๆเข้ามาหรือยังไม่รู้อ่ะไม่ได้คิดมีใครไหมชอบแบบไหนเดี๋ยวตอนนี้ด้วยความที่ประสบการณ์มันมีแล้วอะชอบคนที่โตเป็นผู้ใหญ่หมายถึงความคิดโตไม่ง้องแง้งอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยฝากผลงานหรือว่าช่องทางการติดตามต่างๆได้เลยค่ะไม่อยากฝากอะอยากคุยต่ออะก็จะมีร้านอาหารได้ไหมฝากร้านเพิ่งทำร้านอาหารใต้นะครับคุณพ่อเป็นเชฟเองเลยชื่อร้านอนนบ BKK ครับอยู่ไหนอะเราชอบกินอาหารใต้มากที่ไหนอะไปกินได้ไหมอยู่ตรงแถววัดบวรก็แอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดหรือจองโต๊ะได้นะครับก็แอดมีแอดไซน์นะครับแล้วก็อนนบ ANNOP แล้วก็ BKK ติดกันครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลต่างๆครับก็ไปติดตาม IG TikTok อะไรเงี้ยก็ตามกันได้ก็มีอะไรลงให้เรื่อยๆแล้วก็รายการต่างๆในทีวีครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะใครมีโมเมนต์อะไรแบบนี้เคยรักวันไนท์สแตนหรือเปล่าเคยไปชอบใครที่ยังไม่ได้แพลนจะชอบคอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามปอด้วยค่ะแล้วก็ไปที่ร้านอนนบ BKK ครับค่ะบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12 ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with Confidence เราได้เป็นประธานชมรมคนแข่งขันการชักเป้าเราจะมีกฎยังไงคิดว่าต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีบทลงโทษที่มันรุนแรงเช่นอะไรบทลงโทษไปแก้ผ้าวิ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือใส่กางเกงในวิ่งรอบโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยให้มันแบบตั้งใจเพราะไม่งั้นมันจะแบบไม่มี motivation เนาะแล้วกฎเกณฑ์ในการดูหนังโป๊คือดูจอเดียวกันคนละจอต้องดูจอเดียวกันคือถ้าแยกกันไปดูเนี่ยมันง่ายต่อการทำอารมณ์คือต้องดูพร้อมกันแล้วมันจะได้เหมือนมีกวนสมาธิกันได้แกล้งกันได้แต่ห้ามสัมผัสกันนะมันจะเป็นกวนสมาธิไงคือพร้อมกันนี่คุยเรื่องเหี้ยเลยวะ